ได้เลาะไปอย่างเงี้ย
แล้วก็ชาวบ้านเขาไปร้องเรียนว่ามีรถที่เข้าไปแล้วก็เป็นอันตรายทางร่วมกันเขาก็มีหนังสือสั่งท่านให้เข้าไปที่ครับเนื่องจากว่ากฎหมายที่พ่อมาบังคับให้ที่บ้านแล้วอย่างจริงๆตอนก็ไม่เท่าไหร่แต่พอมาหลังชาวบ้านต่างๆร้องเรียนถนนหนทางนี่พูดตรงเลยมันก็เลยทำให้ผมต้องเข้าไม่ได้แล้วมาจากไหนกันแล้วเนี่ยเขาย้อยครับทำหนังสือขออนุญาตแต่ว่าคือถ้าเป็นวิบากแต่ถ้าเป็นรถกระบะมาพาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าอยากไปขึ้นเครื่องได้นะครับแต่ว่าวิบากนี่เราทำตรงนี้ก็ต้องดูเรื่องของต่างกันนะพี่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแล้วที่มีการร้องเรียนไปมันทำให้เที่ยวกันเลยไม่ว่ากันนะครับขอบคุณมากเลยครับที่เข้าใจพวกผมขอบคุณครับโอเคครับแม่กระดังลาปิดนะครับวันนี้วันที่31 ธันวา 2556ห้ามรถวิบากทุกชนิดขึ้นครับตอนนี้ก็ปิดถาวรแล้วนะครับโอเคครับปิดจบคลิปบ๊ายบาย